วัสดีครับจันจาก USA ครับตอนนี้อยู่ที่เมืองเดสตินนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วขอเวลาเที่ยวทะเลนะจะพาไปเดินดูหน้าทะเลไปกันนี่เราลงไปเที่ยวทะเลกันไหนๆก็มาฟลอริดาทั้งทีนะก็ต้องไปเที่ยวทะเลกันไหมไปดำดูปะการังสายลมกับสวรรค์ข้างในเป็น private นะครับทรายขาวมากเยี่ยมมีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเราไปในน้ำครับทรายขาวมากนี่ทราย